10 อันดับปืนไรเฟิลที่ใช้ล่าสัตว์ที่ดีที่สุดในโลกหากพูดถึงเกมกีฬาล่าสัตว์แล้วอย่างแรกที่เราต้องนึกถึงคงหนีไม่พ้นเรื่องอาวุธหากเป็นยุคก่อนๆเราคงนึกถึงพวกธนูกับดักหรือหอกเป็นแน่แท้แต่ในสมัยปัจจุบันอาวุธที่ใช้ในการล่าสัตว์ก็คงจะเป็นปืนเป็นหลักหากพูดถึงอาวุธปืนที่ใช้ในการล่าสัตว์คงหนีไม่พ้นปืนไรเฟิลที่เป็น bolt action rifle เป็นหลักซึ่งมันเป็นปืนเล็กยาวที่ยิงกระสุนออกไปได้เพียงทีละนัดอาศัยการงัดแล้วดึงคันครั้งลูกเลื่อนด้วยตัวผู้ใช้เองหลังจากการยิงกระสุนเพื่อเป็นการขับปลอกกระสุนออกจากตัวปืนและดันกลับอีกครั้งเพื่อเตรียมการยิงในครั้งต่อไป bolt action rifle เป็นปืนที่ได้รับการพัฒนามาอย่างยาวนานถึงแม้ว่าระบบลูกเลื่อนจะทำให้มันไม่สามารถยิงทำลายเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วแต่พลังการทำลายล้างในการยิงของมันนั้นสูงมากเพียงพอที่จะทำลายเป้าหมายที่อยู่ในระยะไกลได้อย่างแม่นยำถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะมีปืนระบบกึ่งอัตโนมัติออกมาแต่ปืน bolt action rifle ก็ยังเป็นที่นิยมใช้ในกลุ่มผลซุ่มยิงตลอดไปจนถึงพรานป่ากันเลยทีเดียวถึงแม้ว่า bolt action rifle จะเป็นที่นิยมในหมู่นักล่าสัตว์แต่ก็ยังมีปืนชนิดอื่นที่สามารถใช้ในการล่าสัตว์ได้ด้วยเช่นกันซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าปืนชนิดไหนเหมาะสำหรับล่าอะไรมากกว่าแล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับ10 อันดับปืนไรเฟิลที่ใช้ล่าสัตว์ที่ดีที่สุดในโลกหากพร้อมแล้วมาชมกันเลยครับอันดับที่10 Noisler M48 Patriot มันเป็นที่นิยมอย่างมากสำหรับเกมกีฬาฮันติ้งในระดับมีเดียมไซส์เนื่องจากมันเป็นปืนที่ถูกออกแบบมาให้มันมีน้ำหนักเบาสามารถพกพาเข้าป่าหรือเข้าถึงได้ทุกสภาวะภูมิประเทศตัวปืนถูกผลิตมาจากวัสดุน้ำหนักเบาทั้งไฟเบอร์และอลูมิเนียมทนทานต่อทุกสภาพอากาศหมดปัญหาเรื่องปืนโก่งบิดงอได้เลยตัวปืนสามารถติดตั้งสโคปได้2ชิ้นและลดแรงถีบด้วยแผ่นรองลดแรงถีบซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำในการยิงได้ดีทีเดียวนอกจากนี้ยังได้มีการเคลือบพื้นผิวโลหะโดยสารเคลือบกราฟไฟต์ซิลิโคนเพื่อป้องกันสนิมและรอยขีดข่วนได้อีกด้วยอันดับที่9 Thompson Center Pro Hunter FX นักล่าสัตว์ทุกคนต้องรู้จักปืนกระบอกนี้เป็นอย่างดีเพราะมันเป็นปืน Muzzle Loader ที่ดีที่สุดในโลกหลายคนอาจจะไม่รู้จักว่า Muzzle Loader นั้นคืออะไร Muzzle Loader นั้นก็คือปืนที่บรรจุกระสุนจากปลายกระบอกปืนที่เราเคยเห็นในหนังยุคโบราณนั่นเองปืนไรเฟิลกระบอกนี้ถูกออกแบบมาให้ดูเรียบหรูใช้งานสะดวกอีกทั้งยังดูแลรักษาง่ายโดยมีการเสริมพันท้ายปืนเพื่อลดแรงถีบของปืนได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังสามารถติดสโคปเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการยิงให้แม่นยำมากขึ้นได้อีกด้วยรูปลักษณ์ที่ดูสวยงามปืนกระบอกนี้มีราคาเพียง$650หรือราวๆ 20,000 กว่าบาทเท่านั้นจัดได้ว่าเป็นปืนที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับอันดับที่8 Slugzone Specialist Salvage M220 Stainless Camo มันเป็นปืน bolt action rifle ที่นักล่าหมูป่านิยมใช้กันเป็นอย่างมากลำกล้องทำมาจาก Stainless Steel เหมาะสำหรับเหล่าผู้ที่ชื่นชอบเข้าป่าสายลุยบำรุงรักษาง่ายไม่เป็นสนิมตัวพานปืนออกแบบมาให้เข้ากับสรีระร่างกายของผู้ใช้ได้เป็นอย่างดีซึ่งทาง Salvage ซึ่งเป็นผู้ผลิตปืนรุ่นนี้ได้บอกว่าปืนรุ่นนี้ได้ใส่ระบบ Salvage Acute Trigger ซึ่งมันเป็นระบบการทำงานของกลไกปืนช่วยให้ปืนมีความแม่นยำมากขึ้นสามารถลั่นไกใส่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วซึ่งเป็นสิทธิบัตรเฉพาะของบริษัทเท่านั้นปืนรุ่นนี้ใช้กระสุนขนาด20 เกจมีเลือก2รุ่นนั่นก็คือแผ่น Black with Synthetic Stock และรุ่น Stainless Camo Finish อันดับที่7 First Timer Outfit H&R Handed Rifle หากพูดถึงการล่ากวางหลายคนคงนึกถึงปืนไรเฟิลกระบอกนี้เป็นส่วนใหญ่มันเป็นปืนไรเฟิลที่นักล่าสัตว์ทุกคน
ต้องมีไว้ในครอบครองปืนไรเฟิลกระบอกนี้เหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มและไม่มีประสบการณ์ในการล่าสัตว์เป็นอย่างมากปืนกระบอกนี้บรรจุกระสุนได้ทีละ1 นัดเท่านั้นตัวปืนทำมาจากพอลิเมอร์ทนทานต่อทุกสภาพอากาศไว้สำหรับลุยป่าบุกน้ำลุยโคลนหรือแม้กระทั่งเอาไปลุยในหิมะก็ย่อมได้มันมาพร้อมกับลำกล้องยาว22 นิ้วหนัก7 ปอนด์สามารถติดตั้งสโคปเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการยิงได้อีกด้วยซึ่งแฮนดิ ไรเฟิลกระบอกนี้มีราคาเพียง$322หรือราวๆ10,000 กว่าบาทเองเท่านั้นอันดับที่ 6 Smallpot Smasher Ambush 300 Blackout สำหรับสิ่งสำคัญในเกมกีฬาล่าสัตว์นั้นต้องล้มสัตว์ลงให้ไวเพื่อไม่ให้สัตว์นั้นได้รับความทุกข์ทรมานจากการโดนยิงนั่นเองดังนั้นปืนที่ใช้ต้องมีความแรงพอที่จะปิดชีวิตสัตว์ได้อย่างทันทีและ Ambush นั้นก็คือหนึ่งในปืนที่เหล่านายพรานชอบใช้มันมีลักษณะรูปร่างคล้ายกับปืน Assault Rifle ซึ่งมีขนาดลำกล้อง 0.30 คาลิเบอร์สามารถยิงได้ไกล200 หลาให้แรงถีบระดับปานกลางมันเป็นปืนที่เป็นระบบ Semi Automatic Operation สามารถเลือกยิงได้อย่างรวดเร็วทันใจ Ambush มีความยาวลำกล้อง16 นิ้วหนัก7 ปอนด์สามารถบรรจุกระสุนได้20 นัดด้วยประสิทธิภาพของปืนและรูปร่างที่โฉบเฉี่ยวมันมาพร้อมกับราคา $1,800 หรือราวๆ 50,000 กว่าบาทเลยทีเดียวอันดับที่ 5 Penny Pincher Luger American Luger American Rifle เป็นปืนไรเฟิลโบว์แอคชั่นที่ถูกออกแบบและพัฒนาให้มีรูปทรงที่ทันสมัยโดยใช้วัสดุสังเคราะห์ที่มีประสิทธิภาพและมีต้นทุนในการผลิตต่ำมาพร้อมกับระบบไกปืนที่ออกแบบมาเพื่อเน้นความปลอดภัยถึง2 ตำแหน่งโดยไม่ส่งผลต่อความเร็วในการยิงเลยแม้แต่น้อยผู้ผลิตปืนบอกว่าตั้งใจออกแบบปืนมาให้ผู้ใช้ที่ถนัดด้านซ้ายและถนัดขวาสามารถใช้ปืนได้อย่างคล่องแคล่วปืนรุ่นนี้สามารถติดตั้งสโคปเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการยิงโดยมันมีลำกล้องยาว22 นิ้วหนัก7 ปอนด์สามารถบรรจุกระสุนได้ 4-5 นัดและมีราคาเพียง$440นับว่าเป็นปืนที่คุ้มค่าคุ้มราคาสมกับชื่อเพนนีเลยจริงๆนะครับอันดับที่ 4 Outpost All-Star Ventury Vanguard Series 2 หากจะหาปืนล่าสัตว์สักกระบอกที่มีคุณสมบัติอเนกประสงค์รอบด้านคงต้องนึกถึง Outpost All-Star Ventury Vanguard Series 2 มันเป็นสุดยอดปืนไรเฟิลสำหรับล่าสัตว์ที่มีครบในทุกมิติทั้งด้านราคาที่สมเหตุสมผลความแม่นยำในการยิงการออกแบบและการดีไซน์รวมถึงการผลิตที่ได้คุณภาพตัวปืนผลิตจากโพลิเมอร์ใช้กระสุนขนาด .308 Winchester หรือ 7.62x51 นาโต้ความยาวลำกล้องของปืนอยู่ที่ 20 นิ้วหนัก 7 ปอนด์มีระบบเซฟถึง 3 ชั้นอีกทั้งราคาเริ่มต้นก็อยู่แค่เพียง$800ซึ่งเหมาะสำหรับเป็นปืนล่าสัตว์สำหรับผู้เริ่มต้นล่าสัตว์โดยอย่างแท้จริงอันดับที่ 3 Alpha Shooter Seiko Finlight ปืน Seiko Finlight เป็นปืนไรเฟิลที่กวาดรางวัลมาแล้วมากมายโดยเว็บไซต์ Outdoor Editor Choice ได้เขียนไว้ว่ามันเป็นปืนที่มีความแม่นยำสูงและเกิดเออร์เลอร์น้อยมากโดยจุดเด่นของปืนกระบอกนี้นั้นได้มีการออกแบบมาเพื่อให้มีน้ำหนักเบาสามารถพกพาไปได้ทุกสภาพภูมิประเทศมันเป็นปืนที่ได้รับการยอมรับจากพันทั้งหลายว่าเป็นปืนที่มีประสิทธิภาพสูงในเรื่องของความแม่นยำอีกทั้งยังมีน้ำหนักเบาเพียง6 ปอนด์เท่านั้นลำกล้องทำมาจากสแตนเลสสตีลสามารถบุกไปได้ทุกที่และดูแลรักษาง่ายไม่เป็นสนิมอีกทั้งยังทำให้ลำกล้องเย็นไวขึ้นอีกด้วยโดย Seiko Finlight นั้นได้ทำออกมาหลายรุ่นโดยรุ่นยอดนิยมนั้นจะใช้กระสุนขนาด .308 Winchester ซึ่งให้ความแรงและความแม่นยำสูงมากที่สุดเหมาะสำหรับวัยรุ่นที่ต้องการความท้าทายเป็นอย่างมากแน่นอนว่าประสิทธิภาพที่สูงย่อมมาพร้อมกับราคาที่สูงด้วยเช่นกันโดยค่าตัวของมันอยู่ที่ $1,700กันเลยทีเดียวอันดับที่ 2
Timber Classic Merlin T136C หากนึกถึงปืน Lever Action หรือปืนไรเฟิลคานเวียงที่ใช้สำหรับล่าสัตว์แล้วคงต้องนึกถึง Timber Classic Merlin T136C ซึ่งมันเป็นปืนที่มีความสมดุลเป็นอย่างมากในเรื่องของการจับถือและแรงถีบความแรงของปืนมันไม่เหมือนกับปืนไรเฟิลล่าสัตว์กระบอกอื่นๆลำตัวของปืนทำมาจากไม้วอลนัทขัดลวดลายสวยงามเป็นอย่างดีมีให้เลือกทั้งสีดำสีเทารวมถึงสีน้ำตาลสามารถบรรจุกระสุน.35 ลิมิตันได้ 5-6 นัดและถึงแม้ว่ามันจะเป็นปืนไรเฟิล Lever Action แต่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันเป็นปืนที่ยิงได้ไวเลยทีเดียวส่วนราคานับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาซึ่งมันมีราคาเพียง$610เท่านั้นเองอันดับที่ 1 Greenfield Sniper Remington Sendero SF2 มาพบกับสุดยอดปืนไรเฟิลที่พรานล่าสัตว์ต่างลงคะแนนโหวตให้มันเป็นปืนไรเฟิลที่ใช้ล่าสัตว์ที่ดีที่สุดในโลกนั่นก็คือ Sendero SF2 มันถูกออกแบบมาให้ใช้ซุ่มยิงระยะไกลโดยเฉพาะคงไม่เหมาะแน่ถ้าจะเอาปืนรุ่นนี้แบกขึ้นเขาเพราะความยาวของลำกล้องของมันอยู่ที่26นิ้วหนักถึง 8.5 ปอนด์ซึ่งถือว่ามันหนักมากเมื่อเทียบกับปืนรุ่นอื่นเพื่อนๆลองจินตนาการดูสิครับว่าถ้าถือปืนกระบอกนี้แล้ววิ่งไปด้วยจะรู้สึกอย่างไรและมันคงจะดีกว่าแน่ถ้าใช้ปืนรุ่นนี้ซุ่มยิงเท่านั้นเพราะมันหวังผลได้แม่นยำแม้จะยิงในระยะไกลก็ตามลำกล้องทำมาจากสแตนเลสสตีลป้องกันสนิมสามารถพามันลุยไปได้ทุกภูมิประเทศทั่วโลกเว้นแต่ว่าเพื่อนๆจะแบกมันไหวนะครับแมกกาซีนบรรจุกระสุน 3+1 นัดโดยใช้กระสุน.300 Winchester Magnum ส่วนราคาของมันกำลังพอดีเลยอยู่ที่$1,200เท่านั้นเองเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ10อันดับสุดยอดปืนไรเฟิลที่พรานป่าชอบใช้กันหากเพื่อนๆต้องการติชมหรือต้องการอยากรู้เรื่องสุดยอดเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมแสดงความเห็นกันเข้ามาได้นะครับเราพร้อมจะรับฟังทุกความเห็นก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามสาระน่ารู้ดีๆที่เรานำมาฝากคุณกันเป็นประจำ